ปกติเราก็จะใช้เลื่อยโซ่ในการแปรรูปไม้ซึ่งมันกินเนื้อไม้มากและผิวไม่ค่อยเรียบนะครับผมจึงอยากพัฒนาการแปรรูปไม้ให้ดีมากยิ่งขึ้นโดยได้ออกแบบเลื่อยสายพานและซื้อของมาแล้วพร้อมสร้างแต่ดันไปเห็นคลิปเลื่อยสวิงเบดของต่างประเทศนะครับที่สามารถแปรรูปไม้ออกมาเป็นไม้แผ่นครับไม้3ไม้4ได้เลยซึ่งถูกใจและตรงสเปคมากเลยต้องบอกเลื่อยสายพานว่าดีเกินไปแล้วหันมาออกแบบเลื่อยสวิงเบดให้ใช้อุปกรณ์แบบไทยๆในชื่อไทยว่าเลื่อยแกว่งใบที่แปลแบบตรงๆไปเลยนะครับโครงสร้างฐานหลังสร้างจากเหล็กกล่อง 2x2 นิ้วเจาะเชื่อมใส่น็อต 1/2 นิ้วเพื่อเป็นเกลียวปรับระดับฐานแล้วนำมายึดกับเหล็กฉาก 2 นิ้วด้วยน็อต 3/8 ประกอบเชื่อมกับเหล็กกล่อง 2 นิ้วยาว 6 เมตรให้เป็นรางที่สามารถทอดประกอบได้เพื่อให้เข้าใจตรงกันจะเรียกชื่อตามแกนเครื่อง CNC ว่าแกน X ที่วิ่งซ้ายขวาแกน Y ที่เดินหน้าถอยหลังแกน Z ขึ้นบนล่างนะครับและแกน A คือหมุนองศาแกว่งใบเลื่อยโครงแกน Z จะสร้างด้วยเหล็กกล่อง 1 นิ้วครึ่งจะวิ่งบนรางแกน X โดยล้อ 3 นิ้วและมีล้อประคอง 2 นิ้วกันหลุดและตกรางนะครับระบบรางเลื่อนแกน Y และ Z ใช้เหล็กฉาก 1 นิ้วกับล้อเหล็ก 2 นิ้วการปรับขึ้นลงแกน Z ใช้เกี่ยวแม่แรง 3/4 กับตุ๊กตาลูกปืน 2 ชุดเชื่อมต่อส่งกำลังด้วยโซ่มอเตอร์ไซค์428 3 เส้นต่อกันระบบการล็อกแกน Y ด้วยการหมุนน็อตให้หนีบใต้รางการหมุนแกว่งแกน A ด้วยด้ามโยกผ่านเพลา1 นิ้วไปยังชุดใบเลื่อยและจะหยุดล็อกที่0และ90องศาเท่านั้นแกนใบเลื่อยดัดแปลงมาจากแกนโต๊ะเลื่อยวงเดือนโดยถอดเอาแหวนด้านหน้ามาเชื่อมเสริมด้านหลังแล้วเจาะตาเกี่ยวน็อต M6 จำนวน6ตัวและตัดเกี่ยวเพลาเดิมทิ้งให้เรียบเสมอหน้าใบเลื่อย16นิ้ว20ฟันมอเตอร์ที่จริงอยากได้แบบ4โพลนะครับ 1,450 รอบที่แรงบิดสูงแต่มีมอเตอร์เก่า220โวลต์3แรง 2,800 รอบต่อนาทีอยู่ละก็เลยต้องใช้วิธีการทดรอบมูเล่ 2.5 นิ้วเป็น 3.5 นิ้ว2ลอง A เหลือรอบ 2,000 กว่ารอบน่าจะได้วงจรไฟฟ้าใช้เบรกเกอร์20แอมป์แมกเนติกพร้อมโอเวอร์โหลด11แอมป์เพื่อเซฟมอเตอร์นะครับแต่ใครงงวงจรก็ใช้เบรกเกอร์20แอมป์ตัวเดียวก็ง่ายดีนะครับเปิดปิดได้เหมือนกันการปรับแต่งองศาแกน A ได้ที่ตัวหยุดด้ามโยกนะครับและสามารถปรับละเอียดได้อีกที่ตุ๊กตาลูกปืนแกนใบเลื่อยการปรับแนวตัดให้ขาดถึงกันนะครับโดยการยืดหรือหดแกนใบเลื่อยนะครับการล็อกไม้ใช้ตัวล็อกจิกเข้าไปที่ท่อนไม้แล้วหมุนล็อกกับโครงรางถ้าไม้สั้นเกิน 1.5 เมตรก็วางขอนและตอกหลักยึดได้นะครับและในการทดสอบเลื่อยเจอปัญหามอเตอร์กินกระแสเกินพิกัดนะครับ13แอมป์จึงทดรอบมูเล่เป็น5นิ้วเพื่อเพิ่มแรงบิดที่ 1,500 รอบทำให้ตัดไม้ได้สบายมอเตอร์มากยิ่งขึ้นแต่ปัญหาการสั่นกระเพื่อมของใบเลื่อยน่าจะแก้ยากนะครับเพราะเกิดจากโครงสร้างเป็นเหล็กกล่องบางนะครับและยืดหยุ่นได้ใครอยากจะสร้างให้นิ่งๆก็เพิ่มขนาดและความหนาเหล็กไปอีกนะครับนิ่งแน่นอนส่วนผมเท่านี้ก็สุดยอดละเพราะสามารถแปรรูปไม้ออกมาใช้ได้แล้วส่วนความปลอดภัยที่เพื่อนๆเป็นห่วงผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับที่ใบจะหลุดออกมาขนาดเครื่องตัดหญ้าน็อตล็อกใบแค่ตัวเดียวนะครับเรายังตัดกันได้สบายใจอันนี้ใบเลื่อยน็อตยึดตั้ง6ตัวนะครับไม่น่าจะขาดพร้อมกันแต่ความปลอดภัยด้านกฎหมายนี้ผมยังไม่เห็นกฎหมายเฉพาะเลื่อยวงเดือนเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน24นิ้วและกำลังขับมอเตอร์ไม่เกิน5กิโลวัตต์แต่ไม่ต้องดีใจไปนะครับถ้าเขาจะจับเราก็จะมีข้อผิดเสมอเหมือนเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักวิธีปลอดภัยที่สุดไม่รู้ไม่มีขายหมดละสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้าน